รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีวีรยุทธ์รักษิณผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีก็ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังสุรนารีและหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีค่ะพร้อมกับรับทราบปัญหาข้อขัดข้องของหน่วยซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยตามแนวชายแดนไทยลาวจากนั้นก็ได้ลงเรือลาดตระเวนทางน้ำตลอดแนวชายฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่รับผิดชอบและยังได้ตรวจสอบระดับน้ำจุดล่อแหลมจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมตลอดบริเวณชายฝั่งเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาถ้าหากเกิดน้ำล้นตลิ่งและยังได้เน้นย้ำนะคะให้หน่วยบูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชนเตรียมพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนรวมไปถึงการป้องกันผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและสิ่งผิดกฎหมายด้วยค่ะ